ก็นี่งานแรกของปีเลยนะครับก็ทุกคนได้มาอยู่ในงานแรกของปีของซิลิเบอร์นะครับโอเคไม่เล่นดนตรีมานานเนาะอะไรนะไม่เล่นดนตรีมานานเนาะใช่ครับไม่ได้นานผมหายไปเยอะเลยผมรู้ไม่ชินไม่สมบูรณ์มาหมดไม่เล่น2 ปีผมหายไปไม่เหลืออยู่เดือนจะหายไปก็น่าจะไม่เหลือแล้วไม่เหลือเพื่อนเลยก็อยากให้มันเหลือน้อยกว่านี้เลยกันนะครับจะดีอากาศร้อนก็ช่วยผมไม่รู้ชินเหมือนกันนะครับกับสิ่งนี้นะฮะก็เป็นสิ่งนี้นะแต่ว่าเพลงไหนร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเพลงไหนร้องไม่ได้ก็ช่วยกันโยกก็ได้นะแต่เราเชื่อว่าดูวันพรุ่งนี้เราลองดู
ดีอาจทำให้เธอไม่ดีแต่ใจตัวฉันก็ไม่กันเธอให้รู้ว่าเธอให้เธอ alright ไม่มีวันเจอที่จะไม่ทิ้งเราไปไม่มีวันเจอที่จะทำให้เสียใจไม่มีวันเจอที่จะเดินไปไม่ทิ้งเธอไม่ทิ้งกันแค่ระวังให้เธอมาแค่เธอเข้ามาวันเวลาที่เคยผ่านมาทิ้งทุกอย่างดีกว่ามาให้รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเธอทำไปเธอก็ต้องทำดีกว่าฉันไม่ได้ดีทั้งดีใจ
มาอีกนิด ให้ฉันแข่งกับเธอเรื่องราวของเราต้องแพ้พ่ายแพ้ให้เธอทุกคราวฟังไว้นานเนินนานเท่าไรฉันก็จำได้อยู่ดีเพราะฉันจำเก่งอย่างนี้จำเก่งจนไม่เคยลืมเธอเป็นใครว่าทำไมฉันต้องทำได้ดีว่าไม่เป็นปีว่าเรื่องเธอฉันไม่รู้สักทีถึงเธอเลยก็ไม่เป็นไรฉันมันรู้คิดถึงเมื่อไรจะเมื่อแค่เธอไม่เคย
ใช่เดี๋ยวจะให้ใครมีแต่เงินที่ชาตัวจะบ้าได้ทุ่มเทเท่าไรก็ไม่ได้สะสมความเจ็บจะรู้ว่าคนที่เราควรจะให้ค่าไม่ใช่คนที่ให้เรา ไม่ใช่จะบอกฉันหรือบอกอะไรกันอยู่ได้ ได้อันนี้ที่สวยงามมันทำให้เราได้รู้สิแต่มันบอกของเราไว้เลยเลิกคิดชอบคิดยังไงก็ไม่เจอเขาไม่ได้วันสุดท้ายมันแค่เราฉันจะไม่ทายฉันจะทายไม่มีผู้ใดแต่มันทำได้ใครเข้ามาก็หายไปยังไงบ้างไม่เจอกันนานเนี่ยมีคิดถึงกันบ้างไหมครับคิดถึงแล้วถึงไหมอ่ะถึงไม่ถึงไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้ารู้ว่าเรายังไงก็ขอดังที่สุดพร้อมกันว่าความคิดถึงของเธอกับฉัน เริ่มตามถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดให้เห็นใช่ไหมความคิดถึงจริงฉันไม่เคยส่งไป
มีใครมาดูที่นี่เบิร์ดวันนี้ครั้งแรกไหมครับ ถามยังไม่จบเลยสู้ครับรู้เหรอว่าถามอะไรขอดูครั้งแรกไหมครับวันนี้โอเคมันนี่มาดูครั้งแรกกันหลายคนเลยนะเนี่ยไม่นับไหมครับนี่ครั้งแรกของปีนี้นะ ครั้งแรกของแบบตรงตัวนี้อย่างนี้เลย ของที่นี่ของที่นี่ของที่นี่ Thank you for coming again. And thank you, Luan and Sue. We hope you like the event and if you come back, you see here. Love you guys. ทีนี้ก็จริงๆความหมายเศร้าแต่ว่าความหมายจริงๆคืออยากจะพบทุกคนอีกรอบหนึงนะครับอยากจะเจอกันอีกรอบหนึงหรือชื่ออันทีเรียนหรือถ้าเราเจอกันอีกถ้าวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉันไม่รู้เธออยู่ที่ไหนตอนนี้เธอเป็นใครเธอจะไปไม่มาสักวันแต่เพียงขอสบตาเธออีกครั้งเธอจะไป
เปิดแล้วก็มาHappy birthday to you Happy birthday toแล้วก็ที่มาขอพรในวันนี้มินนี่และทุกคนที่เกิดในช่วงนี้มีความสุขมากๆให้ เย้ โยนเลยเหรอสิเอากิ่งใจ